แดงเลี้ยงครับไปโดยมือเลยครับดูเลยเดี๋ยวเขาขึ้นมาแล้วลมแรงดีวันนี้ครับแรงขึ้นมาแล้วโอ้ขึ้นนิดสุดด้วยโอ้ขึ้นดีครับขึ้นดีขึ้นดีตัวเล็กนี่ครับโอ้ได้ถุงแล้ว